จะเปิด2 ชั่วโมงถ้าลูกค้ามา5 โมงถึง 6 โมงต้องมาพร้อมกันอันนี้ก็ต้องหยิบอย่างเดียวแล้วเสิร์ฟ
อหั่นหมูกรอบสวยๆหน่อยนะหั่นหมูกรอบสวยๆนี่จะมาเปล่านี่ไม่ได้มานี่มาอย่างนี้นี่เลยมองนี่มาแบบมาพิเศษนะ